สวัสดีค่ะพบกับแนนในใครๆก็เข้าครัวนะคะวันนี้แนนมีเมนูสุขภาพค่ะอย่างเมนูข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดปลาทอดนะคะเมนูดีต่อใจอร่อยง่ายกับเนเชอรัลมาฝากค่ะเมนูข้าวผัดจานนี้นะคะต้องบอกว่าดีมากดีต่อใจและสุขภาพของเราแน่นอนเพราะแนนใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ออร์แกนิก 100% และใช้น้ำมันลำข้าวสูตรโกตาเนเชอรัลที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจส่วนข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะอย่างที่หลายๆคนทราบดีอยู่แล้วว่าดีต่อสุขภาพและประโยชน์มากกว่าข้าวขาวทั่วไปมีสารสำคัญที่ช่วยต้านเซลล์มะเร็งอย่างแอนโทไซยานินมีใยอาหารสูงช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักและระบบขับถ่ายมีวิตามินอ e ีที่ช่วยชะลอวัยทำให้ผิวพรรณสดใสอีกด้วยค่ะประโยชน์เต็มจานอย่างนี้นะคะจะรอช้าอยู่ทำไมไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะสำหรับส่วนผสมของเมนูข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดปลาทอดนะคะก็จะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ออร์แกนิก 100% ตาเนเชอรัลน้ำมันลำข้าวสูตรโกตาเนเชอรัลเนื้อปลาหั่นเป็นชิ้นวันนี้แนนเลือกใช้เป็นปลากระพงนะคะแป้งทอดกรอบบรอกโคลีหั่นเต๋าแครอทหั่นเต๋าฟักทองหั่นเต๋าและกระเทียมสับค่ะซอสเห็ดหอมซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายเกลือพริกไทยเม็ดมะม่วงหิมพานต์เมล็ดทานตะวันอบมาลงมือทำกันค่ะเราจะเริ่มที่การทอดปลากันก่อนนะคะพูดถึงการทอดไม่ต้องตกใจค่ะวันนี้นันใช้น้ำมันลำข้าวสูตรโกตาเนเชอรัลในการทอดอร่อยแบบไร้คอเลสเตอรอลแน่นอนค่ะในระหว่างรอน้ำมันร้อนนะคะเราก็จะมาหมักตัวปลาก่อนนะคะโดยใช้พริกไทยค่ะแล้วก็เกลือนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะตอนนี้นะคะน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะแล้วก็เอาปลาที่เราหมักกับเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะคลุกกับแป้งทอดกรอบค่ะแล้วก็เคาะให้แป้งออกให้ติดบางๆพอค่ะแล้วก็เอาลงทอดเลยเราก็ทอดด้วยไฟปานกลางนะคะจนสุกเหลืองทั้งสองด้านนะคะหน้าตาก็ออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็เอาขึ้นนะคะพักไว้ให้เสด็จน้ำมันเลยค่ะเรามาผัดข้าวกันต่อค่ะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เราใช้น้ำมันลำข้าวสูตรโกตาเนเชอรัลที่ดีต่อระบบเลือดลดอัตราเสี่ยงโรคหัวใจแถมไร้คอเลสเตอรอลบอกลาความอ้วนไปได้เลยค่ะพอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยค่ะพอกระเทียมเริ่มหอมนะคะเราก็ใส่ผักลงไปผัดต่อนะคะวันนี้แนนเลือกใช้ผัก3สีนะคะก็จะมีแครอทค่ะบรอกโคลีแล้วก็ฟักทองค่ะนอกจากสีจะสวยแล้วนะคะก็ยังมีประโยชน์อีกด้วยพอผักเริ่มสุกนะคะก็ใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่หุงสุกวันนี้แนนเลือกใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ออร์แกนิก 100% ตาเนเชอรัลที่ดีต่อสุขภาพมากๆเพราะอุดมไปด้วยใยอาหารช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักมีวิตามินอ e ีช่วยให้ผิวพรรณสดใสชะลอวัยคือดีต่อสาวๆและวัยอย่างเราจริงๆค่ะและยังช่วยลดอัตราเสี่ยงของโรคหัวใจเบาหวานอันนี้ดีต่อผู้สูงอายุมากๆค่ะพอผัดข้าวกับผักจนเข้ากันดีแล้วนะคะเรามาปรุงรสกันค่ะเราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะซอสเห็ดหอมค่ะและน้ำตาลทรายนะคะเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ค่ะพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะใส่ปลาที่เราทอดเอาไว้ลงไปเลยค่ะไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะคะเอาไว้เผื่อโรยหน้าแต่งหน้าจานค่ะก็ตะล่อมให้เข้ากันนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะค่ะเรามาโรยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเพิ่มกับเมล็ดทานตะวันค่ะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูดีต่อใจอร่อยง่ายกับตาเนเชอรัลข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดปลาทอดทานได้ทุกเพศทุกวัยเฮลตี้ทั้งครอบครัวด้วยมื้ออร่อยไปกับผลิตภัณฑ์จากเนเชอรัลนะคะสามารถเข้าไปติดตามชมสูตรและวิธีการทำอย่างละเอียดได้อีกช่องทางที่ foodtower.tv ค่ะวันนี้แนนไปแล้วสวัสดีค่ะ